ญี่ปุ่นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความเสี่ยงภัยจากธรรมชาติอย่างพายุใต้ฝุ่นและฝนตกหนักครับซึ่งในทุกๆปีจะมีผู้คนหลายล้านคนต้องเผชิญกับความเสี่ยงภัยจากน้ำท่วมและดินถล่มแล้วญี่ปุ่นรับมือกับปัญหาตรงนี้อย่างไรคำตอบอยู่ที่เมืองซึคุบะครับกับเครื่องจำลองปริมาณน้ำฝนที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่โรงเก็บของธรรมดานะครับแต่เป็นศูนย์วิจัยที่สำคัญของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ NIED ครับที่นี่เป็นเหมือนโรงงานผลิตน้ำฝนที่สามารถควบคุมจำลองการเกิดภัยพิบัติได้ครับภายในอาคารขนาดมหึมาแห่งนี้จะมีการติดตั้งหัวฉีดน้ำไว้ถึง550หัวแต่ละหัวจะสามารถปรับรูปแบบของหยดน้ำฝนได้ครับซึ่งจะจำลองสถานการณ์ฝนตกได้ตั้งแต่เบาๆไปจนถึงระดับหายนะซึ่งที่นี่สามารถสร้างปริมาณน้ำฝนได้ตั้งแต่15มิลลิเมตรต่อชั่วโมงไปจนถึง300มิลลิเมตรต่อชั่วโมงครับซึ่งเป็นปริมาณที่เทียบเท่ากับสถิติฝนตกหนักที่สุดที่เคยบันทึกไว้และที่น่าทึ่งไปยิ่งกว่านั้นนะครับคือพวกเขายังสามารถควบคุมขนาดของหยดน้ำฝนได้ด้วยซึ่งหยดน้ำแต่ละขนาดเนี่ยจะมีผลกระทบที่แตกต่างกันครับหยดน้ำที่ใหญ่กว่าจะมีความเร็วปลายที่เรียกว่า terminal velocity ที่สูงกว่าหยดน้ำขนาดเล็กทำให้ตกลงมาด้วยแรงที่มากกว่านั่นเองครับการทดลองนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงกลไกที่ซับซ้อนของน้ำฝนที่มีผลต่อผิวโลกได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับซึ่งไอ้เครื่องจำลองเนี่ยครับไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อแค่การทดลองทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่มีเป้าหมายที่ชัดเจนคือการหาทางป้องกันภัยพิบัติ2ประเภทหลักๆที่คุกคามญี่ปุ่นตลอดมาครับซึ่งหนึ่งเลยก็คือน้ำท่วมนั่นเองครับเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในปี 2018 ที่ทำให้ต้องอพยพผู้คนนับล้านเนี่ยครับและสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินมากกว่า1ล้านล้านเยนเครื่องจำลองนี้ช่วยให้วิศวกรและนักวิจัยสามารถทดสอบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในสภาพที่ฝนตกรุนแรงได้และเป็นข้อมูลสำคัญในการออกแบบระบบป้องกันน้ำท่วมอย่างระบบระบายน้ำใต้ดินขนาดมหึมาของกรุงโตเกียวเนี่ยครับที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในระบบป้องกันน้ำท่วมที่ดีที่สุดในโลกอีกหนึ่งภัยพิบัตินะครับคือภัยพิบัติจากดินถล่มนั่นเองครับซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยด้วยความที่ประเทศเขาเป็นภูเขาสูงถึง 70% ญี่ปุ่นจึงมีความเสี่ยงสูงต่อดินถล่มที่เกิดจากฝนตกหนักครับนักวิจัยของ NIED เนี่ยครับได้ทำการสำรวจและระบุพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่มซึ่งพบว่ามีมากกว่า 700,000 แห่งทั่วประเทศญี่ปุ่นครับที่ศูนย์วิจัยจำลองเนี่ยครับจึงเป็นสนามจำลองทางวิทยาศาสตร์สำหรับพวกเขาเพื่อศึกษาว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยเช่นชนิดของดินความลาดชันและพืชพันธุ์ว่าจะส่งผลต่อความมั่นคงของหน้าดินตรงนี้ครับอย่างไรทีนี้เรามาดูเบื้องหลังการจำลองดินถล่มกันครับภายในโรงเก็บขนาดใหญ่แห่งนี้นะครับจะมีรางรถไฟที่สามารถเคลื่อนย้ายส่วนของโรงเก็บเนี่ยให้มาอยู่เหนือแบบจำลองเนินเขาที่เขาสร้างขึ้นไว้ครับพวกเขาสามารถปรับมุมความลาดเอียงของเนินดินตรงนี้ครับได้ตั้งแต่ 20 30 ไปจนถึง 40 องศาครับและปล่อยฝนลงมาอย่างต่อเนื่องเมื่อน้ำฝนซึมเข้าไปในเนื้อดินเนี่ยครับมันจะไปเพิ่มแรงดันน้ำในรูพูนของดินแล้วก็แรงดันที่เพิ่มขึ้นนี้นะครับจะไปลดแรงเสียดทานระหว่างอนุภาคดินครับทำให้โครงสร้างของดินสูญเสียความแข็งแรงแล้วก็พังทลายลงมาในที่สุดครับจากการทดสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยพวกเขาก็ได้ค้นพบว่าวิธีการแก้ไขและป้องกันเนี่ยมีหลากหลายวิธีด้วยกันเช่นการใช้คันเหล็กค้ำยันการขุดปรับมุมลาดชันของเนินให้ลดลงครับหรือแม้กระทั่งการเลือกปลูกต้นไม้ที่เหมาะสมเพื่อยึดหน้าดินตรงนี้เอาไว้ซึ่งเครื่องจำลองนี้ครับไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเรื่องภัยพิบัติธรรมชาติครับแต่มันยังถูกนำไปใช้ในงานด้านเทคโนโลยีอื่นๆแห่งอนาคตด้วยยกตัวอย่างเช่นใช้เพื่อการทดสอบโดรนนะครับและรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองครับว่าเซ็นเซอร์ของพวกมันเนี่ยจะยังสามารถทำงานในสภาวะที่ฝนตกหนักๆได้หรือไม่หรือมองเห็นวัตถุต่างๆได้ดีหรือเปล่าขณะฝนตกนั่นเองครับซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ให้มีความปลอดภัยสูงที่สุดครับในช่วง 30 ปีที่ผ่านมาเหตุการณ์ฝนตกที่มีความเข้มข้นถึง 50 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงได้เพิ่มขึ้นถึง 40% และเหตุการณ์ที่รุนแรงกว่านั้นถึง 2 เท่าก็เพิ่มขึ้นถึง 70% ครับและนี่คือข้อพิสูจน์ว่าภัยธรรมชาติที่เกิดจากสภาพภูมิอากาศแปรปรวนกำลังเข้าใกล้เราขึ้นมาทุกทีครับกับผมนัดจาก ID Group Channel ครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปของเราอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ